สวัสดีค่ะทุกคนถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ7 เดือนก่อนนะถ้าใครเคยดูคลิปของยุ้ยที่ยุ้ยทำคลิปย้ายเข้าคอนโดใหม่ตอนนั้นอะเราเป็นการเช่าเนาะแต่ตอนนี้ค่ะเราได้ซื้อห้องเป็นของตัวเองแล้วเย้ดีใจมากเลยค่ะคือจะบอกว่าที่เราเช่าอะเราเช่าอยู่ประมาณแค่6 เดือนเท่านั้นเองพอเช่าอยู่ปุ๊บใช่ไหมแล้วทีเนี้ยทางโครงการเขายังมีห้องว่างอยู่เราก็เลยไปทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เซลล์แล้วเซลล์เขาก็โทรมาแจ้งว่าคุณยุ้ยคะมีห้องราคาดีนะคะก็เลยมาดูราคาดีจริงด้วยหลังจากนั้นก็คือตกลงปลงใจซื้อเลยแล้วก็โอนเลยแล้วก็ได้มาเป็นห้องนี้นะคะเป็นห้องแบบ one best part นั่นเองประมาณ36 ตารางเมตรนะคะก็คือจะใหญ่กว่าห้องที่เราเช่าอ่ะนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ว่าแปลนทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะเลยต้องขอเล่าเท้าความไปเมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อนสำหรับคอนโดตรงเนี้ยคือยุ้ยกับพี่แมวเคยมาดูแล้วเราก็ชอบห้องแบบนี้เป๊ะเลยนะแต่ตอนนั้นพ่อพี่แมวเขาให้แนวคิดมาว่าลองไปเช่าอยู่ก่อนดูไหมเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราชอบหรือเปล่าเราชอบการอยู่คอนโดหรือเปล่าหรือว่าชอบสังคมสิ่งแวดล้อมอะไรตรงเนี้ยหรือเปล่าก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะมาเช่าดูก่อนนะคะแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งมันเป็นช่วงที่เราแบบเดินทางเยอะทำงานเยอะใช่ไหมเราก็เลยแบบลืมไปเลยว่าโอเคว่าเราอยากได้คอนโดคือบ้านก็ไม่ค่อยอยู่จากก็เลยแบบพักโครงการไปแล้วเมื่อประมาณ 6-7 เดือนก่อนเราก็เลยมาเช่านะคะแล้วก็ลองใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้วสรุปคือชอบรู้สึกว่าห้องมันไม่ได้เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้มีพื้นที่ใหญ่กว้างขวางจนเราทำความสะอาดไม่ได้ตรงนี้คือทำเลดีมากอยู่ตรงหน้าตรง MRT เลยเดินทางเข้าเมืองก็สะดวกตรงข้ามมีห้างแล้วก็มีของกินตรงนี้เยอะแยะมากมายนะคะโดยเฉพาะที่นี่นะเราว่าระบบการจัดการของนิติเขาค่อนข้างโอเคที่จอดรถก็มีเพียงพอเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราตกลงปลงใจที่จะซื้อที่นี่แหละเป็นที่อยู่อาศัยของเราพอเราได้ห้องมาแล้วเรียบร้อยทีเนี้ยหัวใจหลักของห้องเลยคือเราก็ต้องมาเลือกว่าเราจะบิวอินหรือว่าจะใช้เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวซึ่งยุ้ยกับพี่แมวก็เลยไปปรึกษาพี่แมวนะคะเขาเป็นบรรณาธิการก็รับตกแต่งห้องคอนโดบ้านอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยเขาถามคำถามแรกเลยคือห้องเป็นห้องเปล่าเลยหรือว่ามีครัวมาให้เราก็เลยบอกว่าบิวครัวมาแล้วเรียบร้อยเขาก็เลยแนะนำเป็นว่างั้นใช้เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวดีกว่าเพราะว่าบางทีเราอาจจะแบบอยากปรับเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์หรือมีเฟอร์นิเจอร์ไหนที่มันพังมันเสียหายแล้วก็เปลี่ยนได้ง่ายด้วยและอีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญนะคือในห้องเราเนี่ยเราจะต้องดูว่าเราอยากจะทำห้องเราให้เป็นโทนสีอะไรซึ่งเราก็แพลนเอาไว้ว่าเราก็อยากได้แบบคลีนขาวๆไม้เอาแบบมินิมอลสบายตาเพราะว่าเราไม่ได้มีการติดวอลเปเปอร์ใดๆเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็ไล่เลยค่ะไปหาตามร้านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น Index SB นิโตริไปอีเกียไปเดินหาเลยว่าแต่ละมุมของห้องเราเนี่ยจะวางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนได้บ้างเนี่ยยุ้ยวัดหมดเลยนะวัดแต่ละที่เนี่ยอันนี้50 เซนอันนี้70 เซนเพราะว่าการอยู่คอนโดมันจะค่อนข้างฟิตเต็ดนิดนึงเนาะแต่ละมุมมันจะต้องแบบพอดีไปเลยบางคนเขาถึงเลือกที่จะบิวอินแต่เราก็เลือกที่จะแบบพยายามเดินหาเฟอร์นิเจอร์ที่มันเข้ากับเราแล้วก็เข้ากับห้องเราด้วยแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมารุมทัวร์กันมาดูซิว่ายุ้ยแต่งห้องเป็นยังไงเป็นประมาณไหนและใช้อะไรในห้องกันบ้างห้องเราตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 90% ได้แล้วนะคะก็คืออยู่ไปแต่งไปเพิ่มไปทีละอย่างเดี๋ยวพาไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะมาค่ะมาเริ่มที่โซนแรกนะก็คือจะเป็นโซนห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนั่นเองพอเราเปิดประตูห้องเข้ามาปุ๊บนี่มุมแรกเลยที่จะเจอคือจะเป็นมุมตู้รองเท้าตู้นี้เราได้มาจากที่ Index นะเป็นตู้ที่แบบความสูงใกล้เคียงกับอยู่เลยอันเนี้ยใส่รองเท้าได้เยอะมากตอนแรกที่เราวัดตรงเนี้ยคือคิดว่าจะวางได้ไหมสรุปวางได้จากขนาดพี่คนที่มาต่อเฟอร์นิเจอร์เขายังบอกอันนี้จะวางได้เหรอครับใช่ไหมตรงเนี้ยคือแบบพอเข้ามาปุ๊บใช่ไหมวางแขวนคีย์การ์ดอะไรตรงนี้เสร็จปุ๊บตรงเนี้ยก็คือจะเป็นสกัวดิสที่ห้องเดิมพี่แมวเอาไปตั้งตรงโต๊ะทำงานตอนนี้เขามีอันใหม่แล้วจ้ะอันนี้โดนเนรเทศไม่เป็นไรเราเอามาตั้งตรงนี้เป็นแบบว่าเหมือนแบบมุมต้อนรับไปด้วยและนี่คือตู้รองเท้าใส่ได้เยอะมากนี่ยังไม่เต็มซื้อเพิ่มได้พี่ไปซื้อมาอีกหลายๆคู่เลยนะตรงเนี้ยเกือบเต็มแล้วแหม อันนี้ใส่ได้เยอะมากมีกี่ชั้น1 2 3 4 5 6แล้วเราชอบตรงที่ชั้นล่างมันจะเป็นโซนที่ไม่ต้องเปิดเป็นแบบว่ารองเท้าแตะก็เดินเข้าห้องมาเร็วๆ
ใส่เข้าไปเลยสะดวกสบายมากๆสำหรับตู้นี้แนะนำใครที่อยู่คอนโดคือซื้อตู้นี้ได้เลยฝั่งตรงข้ามกันตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนครัวซึ่งอย่างที่ยุ้ยบอกว่าคอนโดเขาบิวครัวมาให้หมดแล้วตรงนี้คือเป็นตู้ที่เขาบิวมาหมดแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็แค่หาพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรมาเติมนี่เราก็ซื้อตู้เย็นมาอันนี้เป็นของฮิตาชิ 8.5 คิวเปิดให้ดูข้างในจะเจออะไรนะ1 2 3นี่มีแต่น้ำแข็งแล้วก็มีเนื้อสัตว์นิดเดียวส่วนข้างล่างก็คือจะมีบรรดาน้ำเปล่านั่นเองจะบอกว่าพวกขวดพวกเนี้ยเราซื้อมาเป็นขวดที่มันวางนอนได้ไม่หกอันนี้เป็นของโมชิอันนี้ก็วางแล้วไม่หกเหมือนกันเป็นขวดน้ำใสๆคลีนนะคะตู้เนี้ยเขามีความสามารถพิเศษคือถ้าเราเปิดค้างไว้นานๆอ่ะเขาจะมีเสียงเตือนด้วยให้เราคอยปิดตู้จะได้รักษาอุณหภูมิได้มาแล้วนี่ไงกระพริบด้วยจะเตือนเราว่าเราลืมปิดตู้เย็นเหมาะมากสำหรับคนที่ลืมปิดตู้เย็นบ่อยๆเราชอบนะฟังก์ชันเนี่ยใช่แล้วก็ต่อมานี่ก็จะเป็นไมโครเวฟเป็นของโตชิบะค่ะเขาบอกว่ารุ่นเนี้ยคือเป็นไมโครเวฟที่สามารถย่างได้ด้วยเขาจะมีตัวย่างอยู่ข้างบนแล้วเขาก็จะมีตะแกรงมาให้เราก็ย่างข้างบนนี้ได้แต่ยูยังไม่เคยลองเลยนะใครอยากซื้อตามก็ลองดูได้ค่ะตัวนี้ประมาณเกือบ 3,000 มั้งตัวนี้นะแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่อยากแนะนำมากๆสำหรับใครที่อยู่คอนโดคือเขาจะเป็นที่กรองน้ำเป็นของครีมซุยอันนี้เราได้มาจากที่ญี่ปุ่นแต่ที่ไทยก็มีขายเหมือนกันคือสามารถกรองน้ำดื่มได้เลยคุณสมบัติเขาคือเขาจะมีจอแสดงผลประมาณใช้ได้ 1,000 ลิตรใกล้ๆ100 ลิตรเขาจะมีเตือนให้เราคอยเปลี่ยนตัวกรองไอ้ไส้กรองมันด้วยเปิดปกติก็แบบนี้อันนี้ก็ปรับไปที่น้ำดื่มก็จะออกอีกช่องนึงตรงนี้จะเป็นน้ำดื่มเนี่ยแล้วจอเขาก็จะโชว์แบบนี้ว่าเราสามารถดื่มน้ำสะอาดได้อีกกี่ลิตรนะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่อยากป้ายยาสำหรับสายแม่บ้านมินิมอลอย่างเราก็คือเป็นที่คว่ำจานตัวนี้เลยอันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกที่เราซื้อตั้งแต่ก่อนโอนห้องเลยเขาจะเป็นแบบสแตนเลสแล้วก็ข้างล่างจะเป็นพลาสติกที่สำคัญตรงนี้เวลาเราคว่ำจานน้ำเขาก็จะลงไปตรงพลาสติกแล้วก็มาไหลออกทางช่องนี้ทำให้เราไม่ต้องคอยเทน้ำออกจากพลาสติกแล้วก็มันก็จะไหลลงอ่างได้เลยชอบมากแนะนำใครอยากได้ไปสอยตามเลยแล้วก็ขนาดกำลังดีคว่ำกระทะคว่ำหม้อได้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกบรรดาแก้วเก็บความเย็นของเรานะคะอันนี้ก็มี2ยี่ห้อใช้ดีทั้ง2ยี่ห้อเลยนี่จะเป็นของนกนางนวลว่าจะซื้ออันนี้เพิ่มเพราะว่าขนาดมันกำลังดีไม่ใหญ่มากแล้วก็ใส่น้ำได้เยอะด้วยตรงนี้เราก็จะวางพวกบรรดาวิตามินต่างๆที่เราซื้อมาจากญี่ปุ่นมีชาเขียวด้วยอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะจริงๆคืออยู่ในนี่อันนี้คือจะเป็นช่องเอาไว้สแปร์พวกของต่างๆเห็นไหมชาเต็มเลยมีโอวัลตินด้วยแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นขนมที่เราซื้อมาสแปร์ไว้นี่อยากแนะนำอันนี้ค่ะลูกอมคอเลตนี้เป็นแบบว่าชูการ์ฟรีลูกอมแตงโมที่ป้ายยาใครไปแล้วก็ต้องชอบมันเย็นมากแบบ20 นาทียังเย็นอยู่อันนี้คือเป็นเคล็ดลับของยูเวลาเราถ่ายคลิปบางทีเสียงใกล้ๆหมดแหละต้องกินตัวนี้เข้าไปมันจะทำให้เราสดชื่นมากยิ่งขึ้นและช่องนี้มีอะไรช่องนี้เราก็จะไว้พวกบรรดากาแฟต่างๆอยู่ตรงนี้กาแฟโอวัลตินแบ่งใส่ขวดไว้ตรงนี้เลยช่องนี้ก็คือจะเป็นช่องที่เก็บช้อนส้อมตะหลิวตะเกียบต่างๆเขาแบ่งช่องเขามีช่องแบบนี้มาให้เลยนะของโครงการเราไม่ต้องมาทำเองเลยข้างล่างจะเป็นที่ไว้จานชามก็ยังไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่อาจจะต้องหาชั้นมาจัดระเบียบนิดนึงแต่ว่าวางได้ค่อนข้างเยอะมากๆข้างๆกัน อันนี้จะเป็นสแปร์ของเราจัดเอาไว้ข้างในตรงนู้นจะเป็นพวกผ้าเอาไว้เช็ดต่างๆเช็ดพวกโต๊ะพวกเก้าอี้เช็ดพื้นแล้วก็มีถุงพลาสติกอันนี้เอาไว้เป็นถุงขยะข้างล่างจะเป็นบรรดาพวกเครื่องปรุงนะคะเราก็จะเอาไว้ตรงนี้เลยอีกตู้นึงตรงนี้เป็นใต้ซิงค์ตอนแรกกะว่าจะหาอะไรมาวางไว้เพื่อที่จะไว้ของได้เยอะๆใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีความสูงแบบเนี้ยแต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้ไว้อะไรแล้วเพราะว่าพวกกระถาตะหลิวยุ้ยหาตะกร้ามาวางเนี่ยแบบเนี้ยพอมันเป็นตะกร้าใช่ไหมมันก็จัดระเบียบให้มันเป็นแนวตั้งได้แล้วที่เหลือก็วางพวกขวดน้ำสแปร์น้ำที่เราเกาะเอาไว้
เวลาน้ำหมดก็เติมเข้าตู้เย็นได้ง่ายๆฝั่งตรงข้ามกับมุมครัวก็คือจะเป็นมุมซักล้างนั่นเองมุมตรงนี้ทางคอนโดเขาอะคือกั้นไว้ให้แล้วเรียบร้อยเขาคิดมาให้แล้วอะว่าให้มุมเนี้ยวางเครื่องซักผ้าหรือว่าใครจะวางเครื่องอบผ้าก็เทิร์นขึ้นไปหรือใครจะทำเป็นบิวอินก็ปิดไปได้เลยตอนแรกก็กะว่าเราจะทำบิวอินดีไหมเพราะว่าพื้นที่มันเหลือค่อนข้างเยอะแต่ดูไปดูมาบิวอินมันก็จะแบบเกะกะมีหน้าบานเกะกะตรงนี้นิดนึงเนาะพี่เนาะมันจะทำให้เวลาเปิดอันเนี้ยเปิดฝามันจะติดใช่ไหมถ้าเราไม่ได้บิวอะเวลาเราเปิดอย่างเงี้ยมันก็จะเปิดแล้วก็สามารถให้มันระบายอากาศได้มันจะได้ไม่เป็นเชื้อราสำหรับเครื่องซักผ้านี้เป็นของ LG ขนาด10กิโลนั่นเองตัวนี้คือใช้ดีเลยนะยูใช้แบบอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งได้เสียงเบาแล้วก็ซักผ้าสะอาดเขามีโหมดให้ปรับแบบเยอะมากราคาประมาณน่าจะ18,000-19,000ประมาณนี้แล้วเขาก็มาติดตั้งให้เลยอันนี้เราซื้อจากที่ Home Pro มาติดตั้งเพราะว่าที่คอนโดเขาเดินสายอะไรต่างๆไว้ให้เรียบร้อยอะเราก็ให้เขามาติดตั้งมาเดินท่ออะไรนิดเดียวเสร็จข้างบนนี้ก็คือเราวางไว้หม้อหุงข้าวตอนแรกใส่ไว้ที่ใต้ซิงค์แต่ช่วงนี้ทำกับข้าวบ่อยก็จะใช้เป็นของโตชิบ้ารุ่น1 ลิตรนั่นเองกิน2 คนสบายๆข้างๆกันเป็นมุมห้องน้ำนี่เลยซึ่งห้องน้ำก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าเขากั้นโซนเปียกโซนแห้งแล้วก็มีฉากกั้นแบบนี้มาให้โครงการเขาก็ติดเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะแล้วก็มีที่วางแชมพูสบู่แต่ว่าวางไม่พอเราก็เลยไปซื้อเป็นที่วางมาติดเพิ่มแบบนี้เลยซื้อใน Shopee อันเนี้ยแข็งแรงใช้ได้อยู่เป็นแบบใสๆนะแข็งแรงแล้วก็มีช่องระบายน้ำเวลาน้ำไหลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไหลลงมาเลยอันนี้คือแนะนำมากๆก็แนะนำว่าถ้าใครอยู่ที่คอนโดอาจจะพบเจอกับปัญหาว่าบางทีห้องน้ำมันชื้นก็ให้มีตัวรีดน้ำแบบนี้เอาไว้ในห้องน้ำเลยเราก็จะรีดน้ำตามกำแพงตามกระจกตามพื้นกฎของเราคือใครอาบน้ำเป็นคนสุดท้ายก็คือเป็นคนต้องรีดน้ำจ้ะแล้วมาโซนทางด้านนี้ก็คือจะเป็นโซนเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าเขาก็จะบิวมาให้เรียบร้อยตรงนี้คือเราก็จะซื้อเป็นชั้นใสๆแบบนี้มาวางของพวกยาสีฟันแปรงสีฟันโฟมล้างหน้าเราก็จะวางตรงนี้ชั้นตรงนี้มันจะเป็น2 ชั้นวางได้เลยใสๆสวยๆคลีนๆแล้วก็ด้านล่างด้านล่างตรงนี้ยุ้ยจะเก็บพวกแชมพูสบู่ต่างๆที่เป็นสเปรย์ของในสต็อกเราจะมาเก็บไว้ตรงนี้หมดเลยมันจะทำให้แบบไม่ไปรกข้างล่างตรงนี้เก็บได้เยอะมากดีตอนแรกยังคิดพวกแชมพูสบู่พวกนี้เราจะไว้ในนี้ถ้าไว้ในนี้ปุ๊บบางทีมันหมดฉุกเฉินตอนเราอาบน้ำแล้วก็หยิบจากตรงนี้ไปใช้ได้เลยโซนถัดมาก็คือจะเป็นโซนห้องนั่งเล่นแล้วเฟอร์นิเจอร์อย่างแรกที่เราไปดูเลยก็คือโซฟาซึ่งไปหาหลายที่มากๆเพราะเราอยากได้โซฟาที่มันสามารถปรับเอนนอนได้จริงๆคือยุ้ยลองไปถามใน Facebook ส่วนตัวเองนี่แหละว่าใครมีไอเดียเกี่ยวกับโซฟาไหมว่าโซฟาที่ปรับนอนได้ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างแต่ละคนก็คือจะบอกว่าถ้าใช้โซฟาแบบปรับนอนได้จะลืมโซฟาแบบเก่าไปเลยเราก็เลยไปลองค่ะคือเนี่ยตัวเนี้ยได้มาจากที่นิโตริซึ่งที่นิโตริเขามีโซฟาเยอะมากๆหลายแบบหลายรุ่นให้เลือกลองไปนั่งดูว่าเราชอบแบบไหนรุ่นนี้เป็นรุ่นที่อยู่ไปนั่งเราชอบแบบพร้อมกันทั้งคู่เลยว่าแบบเฮ้ยรุ่นนี้นั่งแล้วดีแฮะเดี๋ยวเราจะลองมานั่งให้ดูอันนี้คือนั่งแบบปกติธรรมดาเป็นสำหรับแบบ2 คนนะอันเนี้ยนั่งแบบนี้เห็นไหมเขาแบบอกกระชับพอดีตรงพนักพิงถึงหัวพอดีเป๊ะเลยนั่งสบายดูทีวีได้สบายแล้วถ้าเราต้องการเอนนอนก็คือปรับได้ข้างๆนี้จะมีสวิตช์ให้ชอบตรงที่มันจะค่อยๆเลื่อนเท้าก่อนขึ้นมาแล้วค่อยเอนหลังลงไปนี่หลังจะค่อยๆเอนไปทีหลังนี่เป็นไงเราก็สามารถนอนแล้วก็ดูทีวีดูซีรีส์ตรงนี้ได้เลยแล้วตรงนี้คือตอนแรกกังวลว่ามันจะใหญ่เกินกว่าขนาดห้องเราหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้ใหญ่เกินกว่าขนาดนั้นกำลังโอเคกำลังดีนั่งแล้วสบายแต่ว่าถ้าพี่แมวเดินผ่านจะเดินผ่านได้ไหมแบบนี้ได้เราเดินได้แต่ถ้าเรานอนยุ้ยเดินไม่ได้เพราะว่าขาพี่ยาวกว่าเราใช่เราจะขามาถึงตรงตู้นี้พอดีใช่แต่ว่าถ้าเราเอนนอนปุ๊บเราก็จะแทบไม่เดินเลยนอนดูซีรีส์กันไปยาวๆคือจะบอกว่าของนิโตริตัวเนี้ยเขาจะเป็นลักษณะเป็นผ้า
เพราะว่าตอนแรกดูอยู่ว่าจะเอาผ้าหรือเอาหนังถ้าเป็นหนังอะบางทีเราไม่ได้เปิดแอร์เราก็อาจจะร้อนแต่พอมันเป็นผ้ามันก็จะไม่ร้อนแต่มันก็จะมีข้อจำกัดของมันคือถ้าเป็นผ้าปุ๊บเราจะต้องดูดฝุ่นบ่อยหน่อยเดี๋ยวก็คงต้องหาเป็นเครื่องดูดฝุ่นหรือเครื่องดูดแบบพวกไรฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยเอามาไว้ดูดเยอะๆเพราะว่าห้องเราก็มีพวกผ้ามีพรมอะไรแบบนี้หลายจุดเลยและอีกหนึ่งโซนที่เรารู้สึกว่าเราก็ต้องคัดสรรอย่างดีก็คือนี่เลยจะเป็นตู้วางทีวีคือจุดประสงค์เราอะเราจะวางทีวีเราจะไม่แขวนผนังดังนั้นเราก็เลยต้องหาตู้ที่มันค่อนข้างสูงเพราะว่าไซส์บอร์ดปกติมันจะเป็นแบบเตี้ยๆเนาะเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เราชินกับการดูทีวีแบบสูงๆแบบนี้ก็เลยไปหาอันเนี้ยได้มาจากที่ Index เป็นเซตของ Aomori นั่นเองเป็นตู้ไม้ๆแล้วก็ตรงนี้เอาไว้วางพวกเราเตอร์ได้เนี่ยเราเตอร์อินเทอร์เน็ตเราจะวางไว้ข้างในตรงนี้แล้วก็มีนาฬิกาด้วยนาฬิกา Nintendo ปลั๊กไฟก็วางไว้ตรงนี้ได้เลยข้างในตู้เขาก็เก็บของได้อันนี้เราก็จะเก็บพวกกล่องปลั๊กไฟนู่นนี่นั่นเก็บไว้ก่อนอะนึกอะไรไม่ออกเอามายัดไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตู้เขาจะเป็นแบบซอฟต์โค้ดด้วยชอบมากเวลานอนก็จะพอดีระดับสายตาดูซีรีส์พอดีเลยนั่น ทีวี แน่ นี่ตรงนี้แล้วทีวีนี้ก็คือจะเป็นของ Sony นั่นเอง Sony Bravia 3 ตัวนี้ได้มาในราคาประมาณไม่ถึง 15,000 ราคาดีมากตอนนั้นที่ซื้อเพราะว่าซื้อตอนช่วงปลายปีเขาจัดโปรพอดีก็เลยได้ตัวนี้มาคือจะบอกว่าดูหนังฟังเพลงเพลินมากใช้ดีสุดๆคือ Sony เครื่องเก่าของบ้านเราอะใช้มาประมาณ8 ปีแล้วเนาะพี่เนาะ8 ปีแล้วยังดูอยู่เลยยังไม่พังเลยก็เลยเราก็ใช้ Sony ต่อไปแล้วกันแล้วก็ได้ราคาดีมากๆด้วยเฟอร์นิเจอร์จุดสุดท้ายของบริเวณห้องนั่งเล่นตรงนี้คือตอนแรกอะถ้าใครเคยดูคลิปเก่าของยุ้ยก็จะเห็นว่าห้องนั่งเล่นของเราตรงนี้เขาจะเป็นโต๊ะแบบยาวๆวางอย่างนี้วางไปพี่แหมวบอกเวลาเดินผ่านมันก็อึดอัดอยู่นะเราลองไปหาโต๊ะอะไรที่มันสามารถพิงกำแพงไปได้ไหมยุ้ยจะได้นั่งทำงานได้ด้วยแล้วก็อาจจะเป็นโต๊ะที่เอาไว้เตรียมอาหารเบาๆกรุบกริบตรงนี้ได้ด้วยเราก็เลยตะเวนหาอันนี้เราวัดได้ประมาณไม่เกิน110เซนซึ่งโต๊ะปกติมันจะประมาณ120เซนเนาะพี่เนาะส่วนมาก120เซนเกือบหมดเลยมีรุ่นเนี้ยเราก็เลย120เซนมันก็ใหญ่แล้วก็บางทีเป็น120เซนคูณ60มันก็จะกว้างเข้าไปอีกก็คือหาสรุปได้รุ่นนี้มาที่อีเกียรุ่น Alex นั่นเองเป็นโต๊ะสีขาวๆแล้วเขาก็จะมีเกะด้วยมีเกะเอาไว้ใส่ของได้ขาเป็นเหล็กด้วยนะจะบอกว่าอันเนี้ยตอนแรกอาจจะซื้อมาต่อเองนะแต่ว่าให้พี่แมวไปยกแล้วอุ้ยยุ้ยหนักจังยกไม่ไหวสรุปก็คือให้อีเกียเขามาต่อแล้วก็มาส่งให้เลยจะบอกว่าถ้าใครซื้อของอีเกียค่ะแนะนำว่าให้เขามาส่งแล้วก็ให้เขาประกอบให้เลยก็ได้เพราะว่าเขาประกอบกันเร็วมากแป๊บเดียวเท่านั้นเองก็ค่าส่งค่าประกอบไม่ได้แพงแนะนำจ่ายเงินไปเลยค่ะคุ้มกับเวลาเรามากๆแล้วก็พอโต๊ะตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ตามหาเก้าอี้ซึ่งเราก็ได้เก้าอี้ตัวนี้มานี่เป็นเก้าอี้แบบนุ่มนิ่มเห็นไหมในห้องเราก็คือจะแบบคุมโทนอะสีครีมสีขาวๆสีอ่อนๆตัวนี้จะเป็นเก้าอี้นุ่มนิ่มได้มาจากที่ไทยวัสดุราคาประมาณ 1,800 บาทเก้าอี้คือตัวใหญ่มากพี่แมวนั่งได้สบายแล้วก็จะมีที่วางแขนแบบนี้ด้วยนั่งพิงหลังอะไรโอเคนะแต่ว่าตัวเนี้ยเวลานั่งอะเราจะรู้สึกแบบมีเสียงนะพี่นะเนี่ยได้ยินไหมมีเสียงเวลาเราขยับตัวนิดนึงประมาณนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันฐานมันค่อนข้างใหญ่แต่มันแข็งแรงมากเลยนะตัวนี้คิดว่าก็คงใช้ไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วอาจจะมูฟไปที่บ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วค่อยดูเก้าอี้ตัวใหม่มาเพิ่มเติมแต่ว่ามันน่ารักอะมันน่ารักโอ้โหอุตส่าห์หาตั้งนานเพราะว่าจะหาที่แบบมีที่วางแขนได้และสอดเข้าไปในโต๊ะได้ด้วยเนี่ยอันเดียวคือแบบหานานมากว่าจะรุ่นไหนดีอันนี้ก็คือสอดได้ใช้ไปก่อนเนาะพี่เนาะใช้ไปก่อนได้น่ารักอะน้องน่ารักบางทีอาจจะแบบเก็บไว้นั่งชิลๆนั่งดูทีวีอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วก็มาในโต๊ะของเราก็คือมีตกแต่งจ้าด้วยต้นไม้น้อยๆอันนี้ได้มาจากอีเกียนะคะแล้วก็นาฬิกาเป็นของนิโกแอนจุดอันนี้ไปได้มาจากที่ญี่ปุ่นตอนนั้นเขาลดราคาอยู่ลด 30% เหลือไม่กี่ร้อยก็เลยซื้อมาเลยแล้วสีน่ารักมากสีแบบเข้ากับห้องสุดๆแนะนำใครไปญี่ปุ่นลองไปเดินดูก็ได้นะยี่ห้อนี้ของดีของแบบสตรีทนิดนึงราคาใช้ได้
ต่อมาก็จะเป็นในโซนของห้องทำงานพี่แมวนั่นเองค่ะห้องนี้คือเป็นห้องที่นางใฝ่ฝันแล้วนางก็เนรมิตเองว่าอยากได้อะไรยังไงบ้างออกแบบเองเลยนะคือตอนแรกที่เล็งไว้ก็คือจะเป็นโต๊ะตัวนี้โต๊ะเนี้ยเป็นของ b w e l l เป็นโต๊ะที่สามารถปรับระดับได้ขาจะเป็นสีขาวท็อปจะเป็นไม้ปรับได้แบบปรับขึ้นลงได้ตามสรีระของแต่ละคนเผื่อบางวันยุ้ยมานั่งทำงานตรงนี้บ้างยุ้ยก็สามารถปรับได้ถ้าพี่แมวก็ปรับลงพี่แมวต้องปรับเลยปรับขึ้นเราก็ปรับลงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลยแล้วก็ตรงนี้เขาจะซื้อเป็นตัวนี้มาค่ะเป็กบอร์ดเนาะเขาเรียกว่าเป็กบอร์ดตรงนี้เป็นแม่เหล็กเหรอเป็นเหล็กเราสามารถเอาที่มันแบบเป็นแม่เหล็กมาติดได้ปึ้งติดไปเลยแล้วก็แอดจัดได้เองตามใจชอบว่าเราอยากจะเอาอะไรมาติดบ้างอันนี้ก็เอาโบจังมาใส่ในนี้ซะแล้วอันนี้ไม่ใช่โบจังอันนี้มาซาโอะเราจำน้องผิดอันนี้มาซาโอะแล้วก็ด้านบนวางของได้นะคะแล้วก็อัญเชิญท่านพระพิฆเนศมาไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นจอคอมตรงนี้เป็นของเดล 4K เพิ่งสอยมาใหม่ล่าสุดเลยจ้าเป็นจอ27 นิ้วราคาดีแล้วก็สวยด้วยตรงนี้ก็คือจะวางของคีย์บอร์ดอันนี้เป็นของอะไรคะคีย์คอนเป็นคีย์บอร์ดแบบเหมือนโบราณเรโทรหน่อยตอนแรกยุ้ยเปิดมาพี่ทำไมมันเหมือนคีย์บอร์ดสมัยตอนเราเริ่มหัดเรียนคอมตอนแรกเลยล่ะอันนี้คือเขาก็จะแบบเป็นเรโทรน่ารักดีแล้วก็กดง่ายนี่สายพิมพ์ดีสายแชทต้องชอบเอามาแชทเหรอแล้วก็อันนี้จะเป็นเมาส์ของ Logitech เหรออันนี้ Logitech เป็นเมาส์ที่สำหรับคนเล่นเกมคนทำงานตัดต่อคือเหมาะมากใช่ไหมอันนี้ก็คือมันจะจับอย่างนี้นี่มันจะรับมือไม่ค่อยเมื่อยมือใช้เวลาใช้นานๆใช้ยาวๆไม่เมื่อยมือเลยสบายมือมากพี่ก็ตัดงานได้ยาวๆก็ตั้งแต่มีอันนี้ก็รู้สึกว่าตัดได้ยาวขึ้นแล้วยิ่งซื้อคู่กับตัวนี้เป็นที่รองเมาส์ของ b w e l l เขาจะรองรับมือเราตรงเนี้ยข้อมือตรงเนี้ยทำให้ไม่เจ็บเนาะตรงนี้ก็เหมือนกันอันนี้มาชุดเดียวกันเลยของ b w e l l เวลาพิมพ์มีตัวรองที่มือไม่ด้านอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะคะเป็นน้องอุ๋งเป็นโคมไฟนี่เปลี่ยนสีได้ด้วยอันนี้ได้มาจากที่ Home Pro เขาทำโปรโมชั่นอยู่ตอนแรกมัน199ถ้าเราซื้อของครบ 1,500 เราก็จะได้แลกซื้ออันเนี้ยประมาณ99 บาทเท่านั้นน่ารักน้องอุ๋งอันนี้คือ Nintendo Switch นั่นเองได้เล่นยังเอามาเสียบตรงนี้ได้เล่นยังไม่ได้ต่อสายเลยเพิ่งจัดโต๊ะเสร็จเองเนี่ยและนี่ค่ะที่อยากนำเสนอมากๆนี่เลยอันนี้เขาแบบเลื่อนได้นะเล่นได้จริงๆด้วยเหมือนรถจริงเลยอะเลื่อนเนี่ยแว่วอย่างนี้ได้เลยก็ถ่ายไปเลยไม่ได้เหรอเดี๋ยวพังเหรอเดี๋ยวล้อเลอะเดี๋ยวล้อเลอะตายละถ้าเธอมีลูกนะลูกต้องแบบเล่นแบบล้อเลอะไปเลยแน่เลยเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวยกให้ซื้อใหม่เดี๋ยวจะซื้อ Audi อีกคันนึงเลิศแล้วก็พอเรามีโต๊ะดีๆเอาไปนั่งทำงานที่สำคัญคือเก้าอี้นี่เก้าอี้ก็เป็นของ b w e l l เหมือนกันรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Embrace Plus ใช่ไหมใช่ตัวนี้คือนั่งดีนั่งสบายแล้วเขาก็รองรับก้นกบตรงนี้มากเลยนั่งสบายจริงๆตอนแรกเห็นที่ตามช็อปเขาอะมันเป็นตัวเหมือนจะตัวใหญ่นะแต่พอมาใส่กับโต๊ะแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันแบบดูกระทัดรัดมากเลยนะพี่เนาะมันดูมินิมอลสำหรับเราอะมันดูแบบไม่หนาไม่เถอะทะเวลาวางอยู่เฉยๆกับโต๊ะรู้สึกว่ามันแบนมันแบนมันเรียบมันราบไปกับโต๊ะเลยอะคือใช้ดีมากๆแล้วก็สีมินิมอลมากๆจริงๆอันนี้แนะนำเลยก็ถ้าใครอยากดูแบบว่าพวกของ b w e l l อะพวกโต๊ะพวกเก้าอี้แนะนำไปดูที่ช็อปเขาแล้วไปลองนั่งเพราะว่าเขาจะมีเก้าอี้หลายแบบหลายสไตล์ที่เหมาะกับคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะตามน้ำหนักตามความสูงอะไรอย่างเงี้ยลองไปนั่งไปดูได้เลยที่นั่นแล้วค่อยมาสั่งออนไลน์ก็ได้หรือว่าซื้อที่หน้าร้านก็ได้ข้างๆโต๊ะทำงานก็คือจะเป็นตู้เป็นลิ้นชักเอาไว้เก็บของอันนี้เป็นของอีเกียนั่นเองมีหลายชั้นมี1 2 3 4 5ที่ชอบก็คือมันจะแบ่งเป็นชั้นเล็กๆกับชั้นใหญ่ๆที่เราจะสามารถแบบแยกของได้ง่ายๆอะอย่างชั้นบนก็คือจะเป็นชั้นที่ของใช้ประจำปกติมีพวกนาฬิกามีสายชาร์จมีอะไรต่างๆก็จะเอาไว้ตรงนี้แล้วเราก็จะมีตัวแบ่งพวกนี้ก็ซื้อจากใน Shopee ได้เลยมันจะเป็นใสๆทำให้มันดูมินิมอลคลีนเพิ่มขึ้นไปอีกช่องนี้มีอะไรเนี่ยช่องใหญ่เป็นที่ใส่ของแบบแกดเจ็ตอะไรต่างๆแล้ววัสดุเขาค่อนข้างดีเลยนะอันนี้หนาตึบเลยดูมั่นคงเวลาเปิดปิด
นะ มันดูแน่นดูเฟิร์มใช่อันนี้คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าซื้อมาแล้วคุ้มเงินมากๆแล้วอย่างหนึ่งที่คุ้มมากนี่พี่เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูพรมนี่เพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะจาก Home Pro ค่ะพรมวันนี้เราก็เอามาวางเก้าอี้เนาะเวลาถ่ายเข้าถ่ายออกแล้วมันก็ดูน่ารักดูมินิมอลเองแต่ว่าจะต้องเขาเรียกว่าทำความสะอาดบ่อยๆดูฝุ่นบ่อยๆหน่อยเพราะว่ามันคือพรมมันจะค่อนข้างเก็บฝุ่นนิดนึงก็ให้พี่แมวทำความสะอาดเองตอนแรกว่าจะไม่ได้ซื้อไงแต่ว่าพอมีแล้วเวลาเลื่อนเก้าอี้มันจะดูหนึบขึ้นมันหนืดขึ้นแล้วก็กันพื้นเป็นรอยดิเป็นในตัวแล้วมุมนี้ที่จะขาดไม่ได้เลยคือความเขียวเราซื้อเป็นต้นมะกอกต้นโอลีฟมาตัวนี้เป็นต้นปลอมสูงประมาณ150ซึ่งต้นเขามีลูกด้วยนะเห็นไหมมีลูกด้วยเด็ดกินก็ได้เด็ดกินเลยหิวก็เด็ดกินเอาเหรอเขาตอนแรกที่เขาส่งมาคือเขาจะมาแบบครึ่งหนึ่งแล้วเราก็มาประกอบเอาเองพร้อมฐานแบบนี้วางแล้วห้องดูแบบสดชื่นดูมินิมอลขึ้นเยอะมากประมาณ700 กว่าบาทเราไปเจอบางร้านคือขายเป็นพันเลยร้านนี้ถูกมากเราชอบต้นมะกอกไงเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จมีความมีสัญญามากมายกับต้นมะกอกลองเสิร์ชดูได้มันมีความหมายหลากหลายก็เลยชอบต้นนี้ก็เหมือนเวลาเขาชนะแข่งเราชนะหรือว่าเล่นอะไรชนะนะฮะเขาจะมีช่อมะกอกมาแขวนใส่หัวใช่ไหมมันเป็นแบบนั้นก็เลยต้นนี้นะคะเราก็จะสำเร็จไปด้วยกันนะคะสู้ๆค่ะเราก็เลยวางโล่ YouTube ไปตรงนี้จะได้สำเร็จเมื่อไหร่จะล้านซับเนี่ยโอ้อีกนานว่ากันจะถึงหรือเปล่านั่นน่ะสิเราก็ว่ากันแหละแล้วก็ด้านหลังของมุมโต๊ะทำงานจะเป็นมุมที่เรารู้สึกว่าเป็นการหาเฟอร์นิเจอร์ที่ค่อนข้างยากระดับต้นๆของชีวิตเราเพราะว่ามุมเนี้ยมันจะเป็นมุมที่ค่อนข้างมีพื้นที่จำกัดเพราะว่าความกว้างและความลึกได้แค่ประมาณ50 เซนเท่านั้นกว้างก็จะประมาณไม่เกิน160หรือ180นะประมาณ160 170เพราะว่าต้องเผื่อม่านอีกใช่ต้องเผื่อม่านด้วยเราก็เลยได้ตู้นี้มาจากที่ Index นะคะซึ่งจริงๆเขาคือตู้อเนกประสงค์อันนี้เป็น2ตู้นะเราเอามาชิดกันตอนแรกที่เขามาติดตั้งให้ใช่ไหมเราก็คิดว่ามันตู้มันคงจะต้องแยกแหละเขาก็เลยถามว่าเอาชิดกันไหมเขาทำให้มันชิดกันได้เลยเหมือนเป็นตู้เดียวกันเลยเก่งมากอ่ะมันกว้าง80 เซน2ตู้ก็160ก็จะได้เหลือที่อีก10 เซนประมาณนี้สำหรับผ้าม่านเข้าได้เพราะว่าที่เราบอกว่าต้อง50 เซนเพราะว่าตรงเนี้ยเพราะว่ามันต้องไม่เกยกับขอบหน้าต่างนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมาเกยขอบหน้าต่างนี้เวลาเราเปิดเข้าเปิดออกมันก็จะลำบากนิดนึงก็เลยบอกว่าเป็นตู้ที่หายากที่สุดวันนั้นไปเดินเจอพอดีเนาะเพราะว่าโจทย์เราคือเราอยากได้ชั้นตรงกลางแบบนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรดีอะเราเอาไว้พักของวางของจัดของเนี่ยพี่แม่บอกว่านี่ไงเนี่ยอันนี้เป็นที่ใส่กล้องใช่ไหมเวลาเราอยากหยิบกล้องตัวไหนมาทริปนี้เดี๋ยวจะเอากล้องตัวนี้ไปมาพักของหยิบกล้องเสร็จปุ๊บนี่อุปกรณ์อยู่ในนี้เนี่ยเราก็ซื้อกล่องอะไรมาแบ่งแบตที่ชาร์จแบตหยิบแบตออกมาจ้าหยิบออกมาทริปนี้เอาไปแค่นี้สายชาร์จทุกอย่างเอาไปจ้าเอาใส่กระเป๋าไปแล้วก็เตรียมใส่กระเป๋าหยิบเข้าไปเนี่ยอเนกประสงค์แล้วแบบนางคิดมาแล้วเรียบร้อยจ้าว่านางอยากได้แบบนี้แล้วก็ต้องมีไฟด้วยตู้นี้มีไฟด้วยค่ะงงมากตู้นี้ราคาแค่แบบกี่พันนะพี่7,000-8,000เหรอ6,900 อ่ะ 7,000 อ่ะประมาณ 7,000นี่มีไฟด้วยไฟเปลี่ยนสีได้3 ระดับป๊าดคือเกรดตู้นี้ตู้2ตู้นี้ก็รวมกันก็ประมาณ 14,000เนี่ยใส่ของได้เยอะมากตรงนี้มันแอดจัดได้ไงกระเป๋าเนี้ยกระเป๋าปัญหาเลยนะเพราะว่ามันยาวก็เลยคิดจะเอากระเป๋าไว้ไหนเอาชั้นออกไปเลยแล้วก็ใส่กระเป๋าเข้าไปพวกกระเป๋าต่างๆก็เอาไว้ตรงนี้ค่ะเราแบ่งกันเนาะ2ตู้พี่แมวฝั่งหนึ่งยุ้ยฝั่งหนึ่งซึ่งฝั่งของยุ้ยยังไม่ได้ใส่ของอะไรเลยก็คือของแม่บ้านอีกนั่นแหละใส่ทิชชู่ใส่ของกุ๊กกิ๊กอันเนี้ยเราซื้อเป็นกล่องแบบเนี้ยมาเอาไว้แบ่งของซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรซื้อไว้ก่อนแล้วก็ถ้ามีของอะไรก็มาใส่ของมันจะได้แบ่งเป็นสัดส่วนได้ง่ายตรงนี้เรามีอะไรไม่มีเราไม่มีอะไรเลยพี่ตรงนี้ก็คือของแม่บ้านก็คือจะอยู่ในนี้หมดเลยเวลาหาอะไรไม่เจอก็มาหาตรงนี้จ้ะถ้าไม่มีอะไรใส่เดี๋ยวยึดนะเดี๋ยวยึดนะจะซื้อกล้องเพิ่มจะซื้อกล้องเพิ่มอาจจะซื้อวันหนึ่งอาจจะซื้อพวงมาลัย
พวงมาลัย มาเล่นเกมขับรถ นึกว่าพวงมาลัยไหว้พระ พวงมาลัยขับรถ จริง แล้ว เหรอ ก็แป้นเบรกอะไรอย่างเงี้ย โอ้ จะนั่งเล่นมุมนี้ด้วย อีกกี่หมื่นคะ ไม่รู้แต่ถ้าไม่เก็บของจะยึดนะ งั้นเดี๋ยวเราต้องไปซื้ออย่างอื่นมาใส่ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวพี่ยึดแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เขาจะมีช่องเอาไว้ให้วางของได้เราก็จะวางพวกดัมเบลอันนี้ดัมเบล3กิโลของพี่แมวของยุ้ย2กิโลก็เอาไว้ออกกำลังกายข้างๆกันก็ไว้ที่ชั่งน้ำหนักเป็นของ Xiaomi อันนี้ใช้ดีด้วยใช่ไหมพี่ ใช้ดีด้วย วัดมวลกล้ามเนื้อได้คร่าวๆประมาณนึง ซิงก์กับโทรศัพท์เลย ซิงก์กับโทรศัพท์ เปิดแอปขึ้นในโทรศัพท์เลย โอ้ เวลาช่าง เลิศอยู่และอีกหัวใจหลักของห้องในการแต่งห้องก็คือผ้าม่านนั่นเอง จะบอกว่าผ้าม่านเนี่ยเป็นตัวกำหนด mood and tone ของห้องเลยนะห้องเราคือกำหนดไว้ว่าเราอยากได้ห้องที่มันสว่างๆคลีนขาวๆหน่อยใช่ไหมเราก็เลยเลือกม่านค่ะนี่เป็นสีประมาณนี้เป็นสีแบบออกครีมสว่างๆแต่ว่าอันเนี้ยเขาก็จะกัน UV ได้ประมาณแบบ 90% ไม่ได้กันได้ 100% เพราะว่าเราอยากให้แสงพอส่องเข้ามาได้ห้องนี้เราไม่ใช่เอาไว้นอนไงเราก็เลยแบบแสงส่องเข้ามาได้แล้วเราก็เลือกเป็นแบบเทปลังเทปแบบนี้มันจะเสมอกันลอนมันจะเสมอกันแล้วก็สวยเพราะว่าไอ้ลังเทปเนี่ยมันจะต้องติดถึงเพดานเลยมันถึงจะสวยแล้วก็แสงไม่ลอดเข้าอย่างเงี้ยนี่แล้วก็ตัวม่านโปร่งทางร้านเขาก็แนะนำว่าให้ติดเป็นแบบประมาณนี้เวลาเราไปโดนมันจะไม่ค่อยเป็นขุยหรือขาดง่ายอันนี้เราติดกับทางร้านชื่อว่า NP Home Design ถ้ายังไงเดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ใครสนใจอยากติดม่านก็ลองติดต่อไปได้อันนี้คือเจ้าของเขามาวัดให้เองบริการดีมากค่ะนี่ให้ดูวิวนี่อันนี้ก็คือจะเป็นวิวจากห้องของเรานั่นเองวิวแบบกว้างๆเห็นรางรถไฟฟ้าด้วยจ้ะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งไปวิ่งมาบางวันเขาเฉลิมฉลองกันนู่นในเมืองจุดพลุเห็นพลุด้วยตอนนั้นแบบอาบน้ำอยู่พี่เสียงอะไรพี่บอกอ๋อเขาจุดพลุก็เลยเราได้ดูพลุจากคอนโดของเราเลยมองไปนี่คือสาทรเลยนะ ใช่ไหม ดีหลักเลยนะของเมือง ตรงนี้คือแบบวิวดีมากบรรยากาศดีมากมาในส่วนของห้องนอนกันบ้างซึ่งจะบอกว่าห้องนอนนี้นะเป็นห้องนอนที่กว้างมากๆถ้าเปรียบเทียบกับห้องนอนอื่นๆในคอนโดนะตรงนี้มีพื้นที่เหลือเลยเตียงที่เรามาวางจะเป็นเตียงขนาด5ฟุตซึ่งฐานเตียงที่เราซื้อคือหานานมากว่าจะแบบใช้รุ่นไหนยี่ห้อไหนดีเพราะว่ามันมีข้อจำกัดนิดนึงว่ามันจะต้องให้ลงได้พอดีกับช่องตรงเนี้ยซึ่งขนาดมันประมาณแค่เท่าไหร่นะพี่ประมาณได้ตรงเนี้ยได้170แต่ทีนี้เราต้องเผื่อม่านอีกเราก็เลยต้องหาที่แบบไม่กว้างจนเกินไปแต่ละยี่ห้อก็จะมีที่แบบขนาดแตกต่างกันแล้วก็เรามีสเปคว่าเราไม่อยากได้ฐานเตียงที่เป็นไม้ที่แบบบางทีใช้ไปนานๆมันจะมีเสียงกอกแกกเงี้ยเราก็เลยได้เป็นรุ่นนี้ของ Slumberland รุ่นนี้เขาจะเป็นรุ่นที่ให้เราเลือกสีได้ด้วยว่าเราอยากได้สีอะไรโทนห้องเราเนาะก็จะเป็นสีแบบออกครีมเราก็เลยเป็นเลือกตัวนี้มานั่นเองเดี๋ยวจะลองขึ้นมานั่งให้ดูถามว่าทำไมชอบตัวนี้เพราะว่าเป็นที่นอนที่เราสามารถนั่งพิงกับหัวเตียงแบบนี้ได้บางทีลุกตื่นขึ้นมาแต่แบบยังไม่ได้อยากลุกไปเข้าห้องน้ำก็นั่งตรงนี้ก่อนนั่งพิงเล่นโทรศัพท์ไปหรือว่าใครจะนั่งหรือนอนดูทีวีก็ได้เราอาจจะติดทีวีก็ได้นะพี่เนาะตรงนี้อนาคตอาจจะมีทีวีตรงนี้ข้างหลังนี้หรือจะเป็นจอโปรเทคเตอร์อาจจะมีจอโปรเจคเตอร์ตรงนี้แล้วก็ส่องมาตรงนี้แล้วก็ดูแบบว้าวดูแบบทีวีจอใหญ่เริ่มเลยอันนี้คือดีมากแนะนำใครเป็นคนที่แบบว่าอาจจะติดนอนดูทีวีก็ใช้แบบนี้ได้เลยสบายแล้วก็นี่อันนี้จะเป็นที่นอนของเราอันนี้เราใช้เป็นของ Slim Happy รุ่น Atlantis V2 รุ่นนี้ก็คือนอนสบายนอนดีแล้วก็ราคาไม่ได้สูงด้วยราคาน่าจะประมาณอยู่ที่ 10,000 บาทใช้ดีเพราะว่าเราลองนอนแล้วใช่ไหมยุ้ยนอนฝั่งนี้พี่แหม่มนอนฝั่งนี้พี่แหม่มนอนขยับตัวพลิกตัวยุ้ยก็ไม่รู้สึกถือว่าเป็นที่นอนราคาดีมากๆส่วนพวกผ้าปูเครื่องนอนต่างๆคือมาจากห้องเดิมที่เราเช่าค่ะคือพี่เจ้าของห้องเขาเปลี่ยนใหม่ทุกผู้เช่าไงเขาก็เลยบอกว่าน้องยุ้ยเอาไปได้เลยนะคะพวกผ้าปูที่นอนอะไรต่างๆเอาไปได้เลยแล้วก็เอามาไว้ที่ห้องนี้ใช้ไปก่อนตอนแรกเล็งว่าน่าจะสีอ่อนๆกว่านี้นิดนึงอันนี้มันออกสีเข้มไปนิดนึงเมื่อเปรียบเทียบกับพวกเฟอร์นิเจอร์ของเราเนาะ
อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะใช้ยี่ห้ออะไร รุ่นไหนสีอะไรโชคดีเนี่ยที่มันเป็นควีนไซส์เหมือนกันใช่โชคดีมากๆเลยข้างๆกันตรงนี้ก็คือจะเป็นมุมส่วนตัวของยุ้ยจ้าซึ่งโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้นะก็คือได้มาจากที่อินเด็กเป็นชุดเดียวเซตเดียวกับตู้ที่วางทีวีเป็นเซตของอาโอโมรินั่นเองก็จะเป็นไม้นิดนึงนะมีความโค้งไม้เขาก็จะเป็นไม้สีประมาณนี้เลยมีที่วางของแล้วกระจกใหญ่มากนี่เลยเป็นกระจกใหญ่ๆมีช่องเก็บของหลายช่องคือชอบมากแล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่พี่16,000ได้ไหมได้อยู่16,000แพงมากตอนแรกอะคิดกันอยู่ว่าพี่ราคามันแพงเกินไปไหมสำหรับโต๊ะเครื่องแป้งอะพี่แมวก็เลยบอกว่าเอาที่เธอชอบแล้วเธอสบายใจเธออยากได้อันไหนก็ซื้อไปเลยอันนั้นนั่นแหละก็เลยโอเคได้เลยเพราะมุมนี้เราจะไม่ยุ่งไงเหมือนมุมห้องทำงานเป็นของเรามุมนี้เป็นของยุ้ยโอเคได้เลยงั้นเดี๋ยวเราก็จะหาเครื่องสำอางใช่ไหมมาเติมเยอะๆเติมเยอะๆโดยที่พี่แมวไม่ยุ่งอะไรเลยได้ไหมดูบัญชีเอาหรือแอบดูบัญชีก็รู้แล้วก็ตอนที่เราไปหาโต๊ะตัวนี้ก็เลยคิดว่าเราจะนั่งกับเก้าอี้อะไรดีมันมีเก้าอี้หลายแบบให้เลือกซึ่งก็เลยคิดว่าเป็นเก้าอี้สตูแต่เก้าอี้สตูปกติทั่วไปมันจะเป็นตัวเล็กๆที่เราเคยไปนอนตามโรงแรมใช่ไหมเป็นนั่งอย่างเงี้ยเป็นตัวเล็กๆแล้วพี่แมวเขาเวลาเขานั่งเขาก็จะแบบยุ้ยมันโอนเงินนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ตัวใหญ่นิดนึงใช่ไหมก็เลยลองหาว่าเราจะเอาตัวไหนดีซึ่งไปเจอเก้าอี้สตูตัวนี้มาในอินเด็กซ์เหมือนกันตอนที่กำลังจะไปสั่งสินค้านั่นแหละเจอตัวนี้ตัวใหญ่มากเนี่ยนั่งได้สบายเนี่ยนั่งขัดสมาธิอย่างได้เลยนั่งสบายมากแล้วก็เขาจะเป็นขนนุ่มๆข้างในนี้ใส่ของได้ด้วยไหนถ้ายังไม่มีอะไรใส่ยังไม่มีเดี๋ยวไปหาเครื่องสำอางมาใส่ก่อนตัวนี้ประมาณพันกว่าบาทถือว่าคุ้มอยู่แล้วก็ข้างล่างเราติดพวกสักการะเอาไว้เวลาเข็นเข้าเข็นออกมันก็จะได้ไม่ขูดพื้นเราตอนนั้นที่เราจะไปลองใช่ไหมเราก็เลยเห็นว่ามันตัวใหญ่มันจะเข้ากับโต๊ะได้ไหมตัวนี้ก็เลยแจ้งพนักงานเขาบอกเขาว่าพี่คะช่วยยกเก้าอี้ตัวนี้ไปลองกับโต๊ะให้หน่อยได้ไหมคะเขาก็แบกแล้วก็ไปวางตบเข่าฉาเลยพอดีมากมันต้องสอดเข้าไปใต้โต๊ะได้ใช่พอดีมากถ้าเราซื้อโต๊ะตัวเล็กกว่านี้เราก็ไม่สามารถซื้อสตูตัวนี้ได้นะเนี่ยพี่มันต้องแมทกันมันเป็นเหตุผลที่ดีสุดๆเลยแล้วก็ข้างๆกันตรงนี้ค่ะจะบอกว่าอันนี้เป็นตู้ที่เราซื้อมาจากอีเกียเป็นตู้รองเท้าเราซื้อมาใส่รองเท้าตอนที่ยังอยู่ห้องที่เราเช่าเขาแต่ตอนนี้คือเราก็พาน้องมาอยู่ข้างๆโต๊ะนี้นะคะใส่เป็นตู้เก็บของอเนกประสงค์แทนไว้พวกเครื่องสำอางพวกสเปรย์เครื่องสำอางต่างๆหรือว่าจะเป็นพวกไดร์เป่าผมก็สามารถมาตั้งตรงนี้ได้เพราะว่าตู้เขาไม่ค่อยลึกมากทำให้มันวางแล้วเราก็หยิบของในตู้เสื้อผ้าได้ตู้เสื้อผ้าตรงเนี้ยทั้งหมดตรงเนี้ยคือทางโครงการเขาบิวมาให้หมดแล้วเป็นกระจกแบบใสๆนี่เมื่อวานเพิ่งเอาสุญญากาศมาติดให้มันเป็นแบบริ้วๆนิดนึงทำให้มันพรางตานิดนึงก็สวยไปอีกแบบนะถ้าเป็นใสๆเราจะมองไปเห็นข้างในไงมันจะเห็นเสื้อผ้าที่แขวนอยู่บางทีมันก็รกๆนิดนึงก็อาจจะแบบรกๆนิดนึงบางทียังไม่ได้เก็บแต่อันนี้เก็บแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูได้นี่คือจะบอกว่าตู้เขาใหญ่มากเดินเข้าไปได้เนี่ยอยู่เดินเข้าไปได้เลยเห็นไหมฮัลโหลใหญ่และลึกและเก็บของได้เยอะแต่เราก็ว่าไม่รู้จะพอหรือเปล่าสำหรับเสื้อผ้าแปลวไม่เป็นไรมีข้างบนอีกนี่ไงเต็มเลยนี่วางของได้สังเกตไหมว่ามีความแบ่งนะจ๊ะอันนี้เสื้อผ้าผู้ชายของพี่แมวแล้วของยุ้ยก็คือข้างในยาวไปเลยนู้นยาวไปเลยเราขอแค่นี้พอ ดีแล้วตู้นี้เรายึดตู้นั้นเธอยึดไปเลยแล้วก็มุมนี้จะเป็นมุมที่ออกไปทางด้านนอกระเบียงจะให้ดูผ้าม่านสำหรับห้องนอนเราตอนแรกโจทย์ที่เราคุยกับเจ้าของร้านที่เขามาติดให้บอกเขาว่าห้องนี้เราอยากได้ที่มันสามารถมืดสนิทเขาก็เลยแนะนำเป็นแบบ black out ซึ่งแบบ black out มันจะเป็นผ้าที่ค่อนข้างแข็งประมาณนึงมันจะแบบไม่ได้นุ่มๆเหมือนผ้าห้องนั่งเล่นนะตรงนู้นมันจะแข็งแต่ว่ากัน UV ได้แล้วก็กันไรฝุ่นได้ส่วนห้องนี้ถามว่าทำไมเราใช้แบบนี้คือมันเป็นม่านจีบเพราะว่าเราไม่สามารถติดบนเพดานได้นู่นติดไม่ได้ติดแอร์จ้ะก็เลยติดแบบม่านแบบรอนไม่ได้ก็เลยติดแบบจีบถ้าติดแบบรอนมันจะมีแสงเข้าเยอะแบบจีบมันก็ทำให้ห้องเราแสงเข้าส่องเข้ามาน้อยที่สุดอันนี้ดีมากพอปิดนะเหมือนตอนกลางคืนเลยเดี๋ยวปิดให้ดู
เหมือนก็คือเลยไหมมันไม่มีแสงรอดมาเลย แต่ว่ามันมีข้อจำกัดอย่างมันมีแสงรอดด้านบนได้อยู่นิดนึงใช่ตรงนี้นิดนึงมันเป็นตรงหลังม่านแล้วความจริงมันมีตัวปิดด้วยนะก็สามารถทำตัวปิดได้ด้วยนะถ้าใครแบบอยากได้แบบคลีนเลยไม่มีแสงรอดมาสักนิดนึงอ่ะก็รีเควสเขาได้แล้วก็เพิ่มตังค์เอาม่าน2จุดที่เราติดเนี่ยน่าจะประมาณราคา 12,000 ประมาณนี้อันนี้เราติดแบบเต็มยาวไปเลยเพราะว่าให้มันเป็นแบบเหมือนกระจกยาวไปเลยเนาะเวลารูดม่านปิดแบบนี้พอเปิดออกความจริงกระจกครึ่งเดียวเอง เนี่ยมีกระจกแค่นี้แต่ถ้าเกิดเราติดม่านไว้แค่ตรงเนี้ยไม่ไปตรงสุดอ่ะเวลามองเข้าไปมันตลกมันจะกึ่งกลางๆใช่ไหมจะเห็นม่านมันคาอยู่ตรงกลางเวลาเรารูดม่านมาทางนี้ก็เลยติดเต็มไปเลยตอนแรกเขาก็วัดมาให้แค่นี้แหละเราก็เลยแบบอยากให้ติดเต็มเลยเขาบอกเพิ่มตังค์500โอ้เอาเลยค่ะจัดเลยค่ะ500เองคุ้มมากตรงนี้ก็คือจะเป็นกระจกบานใหญ่ๆที่เชื่อมออกไประเบียงของคอนโดที่นี่ระเบียงเขาจะไม่ได้ใหญ่มากนะเป็นระเบียงแบบกระทัดรัดเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เราเอามาตั้งพวกเครื่องซักผ้าต่างๆเขามีที่ให้อยู่แล้วข้างในตรงนี้เราก็คือเป็นมุมแม่บ้านเหมือนเดิมจ้ามุมตากผ้านี่ให้ดูเราตากผ้าของเรามันยกได้ยกออกมาอ่ะพี่ตากผ้าเลยแล้วมันก็ยืดได้หดได้เวลาไม่ใช้เราก็เก็บเข้าไปมันก็ไม่เกะกะพื้นที่ของระเบียงห้องเราเก็บได้เลยจ้ะไปน้องไปกวาดบ้านถูบ้านด้วยกวาดบ้านถูบ้านอันนี้เป็นไม้กวาดแล้วก็นั้นเป็นไม้ถูพื้นของสกอตไบรท์ซึ่งจะบอกว่าใช้ดีมากนี่เป็นรุ่นใหม่สีจะแบบมินิมอลน่ารักแล้วใช้ทนใช้ดีที่บ้านคือใช้น่าจะ 4-5 ปีแล้วไหมพี่ที่เขียวๆของแม่รุ่นเดิมอ่ะไม่พังสักทีว่าจะซื้อเปลี่ยนให้แม่คือไม่พังสักทีก็ไม่ต้องเปลี่ยนจ้าถามแม่จะเอาหรือยังแม่บอกมันยังไม่พังแม่ก็ไม่ให้ซื้อใช่แล้วก็ระเบียงตรงเนี้ยพี่แมวบอกว่าอยากได้เป็นเก้าอี้ชาวแคมป์เนาะมานั่งใช่เก้าอี้เล็กอ่ะแต่แบบนั่งสบายๆแล้วแบบมั่นคงหน่อยก็นั่งได้พอดีนะเราว่าตอนช่วงที่หน้าหนาวอ่ะมานั่งตรงเนี้ยคือไม่ต้องขึ้นภาคเหนือจ้าหนาวแล้วก็อากาศดีแล้วก็ชมวิวข้างนอกก็คือจะเป็นวิวเมืองบรรยากาศดีมากเลยตรงนี้เราก็ชอบมายืนตรงนี้นะใช่อันนี้มันแสงเย็นมันผ่านไปแล้วเมื่อกี้ตอนแสงเย็นมาสวยเลยมันจะมีพระอาทิตย์แบบสาดไปที่ตึกเพราะตรงนี้เป็นทิศตะวันออกไงใช่ห้องเราหันทางทิศตะวันออกจะรับแสงเช้าตักผ้าได้ตอนเช้าก็ดีมากเลยเพราะว่าทิศตะวันตกอ่ะแดดร้อนนะห้องเดิมที่เราอยู่อ่ะไม่เชิงทิศตะวันตกเลยนะแต่ว่ามันเอียงเนาะมันมีกำแพงด้านหนึ่งที่รับฝั่งทิศตะวันตกแล้วก็ร้อนมันก็เลยแบบมีแดดส่องมาที่กำแพงตรงนั้นแล้วทำให้ห้องร้อนตรงนั้นไปเลยใช่ห้องทำงานตรงนั้นคือร้อนเลยแต่ห้องเนี้ยไม่ร้อนเลยอยู่ได้แบบว่าไม่ต้องเปิดแอร์กลางวันใดๆทั้งสิ้นเลยประหยัดไฟค่ะสำหรับวันนี้นะคะยุ้ยก็พาทุกคนมารูมทัวร์ดูคอนโดใหม่ของยุ้ยนะว่าเรามีไอเดียยังไงในการแต่งห้องในการเลือกสีหรือว่าในการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ต่างๆในห้องเราเนาะก็คืออย่างแรกเลยคืออยากให้ทุกคนลองดูของที่เราชอบจริงๆดูคุณภาพที่เรารู้สึกว่าคุณภาพตรงเนี้ยมันเหมาะกับเราแล้วแบบอยากใช้แบบเนี้ยไปนานๆโดยที่อาจจะดูเรื่องราคาลองลงมาหน่อยก็ได้อย่างโซฟาตัวนี้คือจะบอกว่าราคาแพงนะประมาณแบบ 30,000 อะรวมค่าติดตั้งแล้วแต่เราก็คิดว่าโซฟาเราคงไม่ได้ซื้อกันบ่อยๆอย่างน้อยๆอะถ้าทำอาหารใช่ไหมใช้สัก10 ปีหารก็ปีละแค่ 3,000 ก็ถือว่าคุ้มแล้วแบบนี้ค่ะเวลาเราจะเลือกซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็ลองดูตามความชอบตามธีมห้องตามมูดแอนโทนของห้องก็ได้ให้มันเข้ากันแล้วก็จะบอกว่าการที่เราไปเช่าอยู่ก่อนที่จะซื้อห้องจริงมันทำให้เราได้รู้ว่ามุมไหนต้องเพิ่มต้องลดอะไรบ้างอันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยสำหรับการเช่าก่อนแล้วค่อยมาซื้ออยู่จริงจะได้รู้ด้วยว่ามุมเนี้ยเราไม่ชอบสไตล์นี้มุมนี้เราต้องปรับเปลี่ยนเป็นอะไรยังไงเนาะก็ขอฝากห้องนี้ไว้กับทุกคนด้วยนะคะแล้วยุ้ยก็อาจจะมีทำซีรีส์เกี่ยวกับคอนโดนะไม่ว่าจะเป็นการแต่งห้องการแบบจัดมุมนู้นมุมนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันอีกเรื่อยๆนะคะถ้ายังไงก็ขอฝากซีรีส์คอนโดของเราไว้ด้วยนะวันนี้ไปก่อนค่ะถ้าใครมีของอะไรเด็ดๆมาป้ายยาก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย